ปราสาทพนมรุ้งศิลปะเขมรโบราณที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งความงดงามและความยิ่งใหญ่ของปราสาทแห่งนี้ปรากฏให้เห็นในรูปของงานสถาปัตยกรรมการจำหลักลวดลายการเลือกทำเลที่ตั้งบนยอดเขามีแผนผังตามแนวแกนที่มีองค์ประกอบของสิ่งก่อสร้างต่างๆเรียงตัวกันเป็นแนวเส้นตรงพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางคือปราสาทประธานจากงานก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่นี้ชวนให้เกิดความสงสัยและอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งว่าคนในสมัยโบราณสร้างปราสาทหลังนี้ขึ้นมาได้อย่างไรปราสาทหินพนมรุ้งเป็นที่รู้จักของชาวท้องถิ่นเป็นอย่างดีดังได้มีนิทานพื้นบ้านเรื่องอินทรปรัสถากล่าวถึงคู่พระคู่นางสัตเซพเนจรไปจนพบที่พักพิงซึ่งเป็นปราสาทหินอันงดงามรกร้างอยู่ท่ามกลางป่าเขาแต่สำหรับบุคคลภายนอกต่างบ้านต่างเมืองนั้นปราสาทแห่งนี้รู้จักกันครั้งแรกที่มีเอกสารที่มีการกล่าวถึงปราสาทพนมรุ้งเป็นครั้งแรกคือนายเอเดียนเอมอร์นิเยชาวฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 2428 ตีพิมพ์เป็นบทความในพุทธศักราช 2445 ปีพุทธศักราช 2449 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาที่ปราสาทพนมรุ้งคราวเสด็จมณฑลอีสานและเสด็จอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2472 กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทพนมรุ้งเป็นโบราณสถานของชาติประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 ตอนที่ 75 วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 และในปีพุทธศักราช 2503 ถึง 2504 ได้ดำเนินการสำรวจปราสาทพนมรุ้งอีกครั้งต่อมาในพุทธศักราช 2514 ได้เริ่มดำเนินการบูรณะปราสาทพนมรุ้งด้วยวิธีอนันติโลซิสคือการนำชิ้นส่วนของปราสาทกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมและเปิดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งในวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531 โดยสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีชื่อของปราสาทพนมรุ้งเป็นชื่อเดิมของโบราณสถานแห่งนี้คำว่าพนมรุ้งปรากฏอยู่ในศิลาจารึกที่พบที่ปราสาทแห่งนี้จารึกพนมรุ้งหลักที่2หลักที่4และ K 10900จารึกว่าพนมรุ้งเป็นชื่อเทวสถานที่มีขอบเขตกว้างขวางมีที่ดินหมู่บ้านเมืองปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวาลัยที่ประทับของพระศิวะพระองค์ที่ประทับอยู่บนยอดเขาไกรลาศนั้นการที่ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นบนยอดเขาพนมรุ้งจึงเป็นการสะท้อนถึงการนับถือศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายได้เป็นอย่างดีอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆของปราสาทพนมรุ้งไม่ได้สร้างขึ้นมาพร้อมกันหมดในคราวเดียวได้มีการสร้างศาสนสถานเพื่อเป็นศูนย์กลางทางความเชื่อนับถือศาสนาของชุมชนขึ้นครั้งแรกในราวพุทธศตวรรษที่ 15 ได้แก่ปราสาทอิฐ2หลังที่ปัจจุบันอยู่ในสภาพพังทลายเหลือเพียงฐานและกรอบประตูหลังจากนั้นได้มีการก่อสร้างต่อเนื่องกันมาเป็นลำดับโดยกษัตริย์ของอาณาจักรเขมรโบราณหรือผู้นำที่ปกครองชุมชนอันมีปราสาทพนมรุ้งเป็นศูนย์กลางปราสาทพนมรุ้งคงมีความสำคัญสืบต่อมาจนถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ราวปีพุทธศักราช 1511 ถึง 1544 พระองค์นับถือศาสนาฮินดูไสยวนิกายเช่นเดียวกับพระราชบิดาพระเจ้าราเชนทวรามันที่ 2 นอกจากจะมีพระราชโองการให้สร้างจารึกเพื่อสรรเสริญเกียรติคุณของพระราชบิดาแล้วยังทรงถวายที่ดินกับเทวสถานนี้ในสมัยนี้เองเทวสถานบนเขาพนมรุ้งเป็นจุดศูนย์กลางชุมชนโดยรอบอย่างแท้จริงข้อความในจารึกพนมรุ้งบางหลักแม้จะมีเนื้อหาบางตอนที่ขาดหายไปก็ให้เห็นภาพรวมความได้ว่าเทวสถานเขาพนมรุ้งเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพคือศิวลึงมีอาณาเขตกว้างขวางมีที่ดินซึ่งพระเจ้าแผ่นดินหมายถึงพระเจ้าวรมันที่ 5และข้าราชการระดับต่างๆถวายหรือซื้อถวายให้กับเทวสถานพร้อมกับมีราชโองการ
ให้ปักหลักเขตที่ดินขึ้นอยู่กับเทวสถานพนมรุ้งพร้อมกับการสร้างเมืองสร้างอาสมให้กับโยคีและนักพจน์ด้วยในราวพุทธศตวรรษที่ 17 ได้มีการก่อสร้างปราสาทประธานขึ้นจากการศึกษาศิลาจารึกพนมรุ้งหลักที่ 7 และหลักที่ 9 กล่าวได้ว่าปราสาทประธานสร้างขึ้นในสมัยณเรนทราทิตณเรนทราทิตเป็นโอรสของพระนางภูติปทรลักษมีเป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลมมีความสามารถในการรบได้เข้าร่วมรบกับกองทัพพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2ในการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นจากสงครามณเรนทราทิตคงได้รับความดีความชอบเป็นที่วางพระราชฤทัยได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ปกครองเมืองซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของราชวงศ์มหิธรปุระทรงได้ดำเนินการสร้างปราสาทหลังใหญ่ขึ้นประดิษฐานรูปเคารพสร้างงานศิลปกรรมปรากฏเป็นงานจำหลักต่างๆเช่นหน้าบันทับหลังที่ล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นว่ามีความประสงค์ที่จะสร้างเทวสถานแห่งนี้เป็นเทวาลัยของพระศิวะมีศิวลึงเป็นองค์ประธานและยังมีการนับถือเทพองค์อื่นๆแต่อยู่ในสถานะของเทพชั้นรองนอกจากนี้มีข้อความที่ปรากฏในจารึกยังแสดงให้เห็นว่าณเรนทราทิตได้สร้างปราสาทแห่งนี้เพื่อประดิษฐานรูปของตนเองหลังจากสิ้นพระชนม์ความเลื่อมใสศรัทธาแรงกล้าต่อศาสนาทำให้ท่านทรงออกบรรพชาถือองค์เป็นนักพรตจวบจนวาระสุดท้ายข้อความที่ปรากฏในจารึกพนมรุ้งทำให้สันนิษฐานได้ว่าท่านคงเป็นนักพรตในลัทธิไสยวนิกายตามแบบนิกายปุสุปตะที่มีการนับถือกันมาแล้วตั้งแต่เดิมโอรสของณเรนทราทิตคือหิรัญยะเป็นผู้ที่จารึกเรื่องราวเพื่อสรรเสริญเกียรติคุณของบิดาให้ช่างหล่อรูปณเรนทราทิตด้วยทองคำสิ่งก่อสร้างสมัยสุดท้ายคือบรรณาลัยและพระพาซึ่งมีการก่อสร้างเพิ่มเติมซ่อมแซมขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ประมาณปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1763 มหาราชองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรเขมรพระองค์ทรงนับถือศาสนานิกายมหายานโปรดให้สร้างอโลคยสารหรือศาสนสถานพยาบาลจำนวน102แห่งและที่พักคนเดินทางจำนวน121แห่งขึ้นในดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์ตามข้อความที่ปรากฏในจารึกปราสาทตาพรมและจารึกปราสาทพระขันตามลำดับโบราณสถานดังกล่าวนี้ที่อยู่ใกล้เคียงปราสาทพนมรุ้งได้แก่กุฏิฤาษีเมืองต่ำกุฏิฤาษีหนองบัวลายซึ่งเป็นศาสนสถานพยาบาลปราสาทบ้านบูเป็นที่พักคนเดินทางภาพนี้ภาพจำหลักปราสาทพนมรุ้งสร้างขึ้นเป็นที่ประทับของพระศิวะที่ห้องคันภคฤหะของปราสาทประธานซึ่งเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพพระศิวะนั้นแม้จะไม่พบชิ้นประติมากรรมชิ้นนี้ก็ตามแต่มีภาพจำลองหลักของพระศิวะปรากฏดังนี้ภาพโยคีหรือฤาษีบนทับหลังชั้นในสุดของปราสาทประธานด้านทิศตะวันออกและทิศใต้จำหลักเป็นภาพโยคี5 ตนนั่งชันเข่าพนมมืออยู่ที่ซุ้มเรือนแก้วส่วนบนทับหลังด้านทิศใต้ภาพโยคีตรงกลางถือรูปประคำและมีรูปโยคีขนาดเล็กอยู่ริมสุดทั้งสองข้างภาพบนทับหลังนี้เกี่ยวข้องกับพระศิวะโดยพระองค์เป็นเทพแห่งโยคะพระนามหนึ่งของพระองค์คือมหาโยคีภาพพระศิวะนาตราชที่บริเวณหน้าบันด้านทิศตะวันออกของมณฑลปราสาทประธานเป็นภาพจำหลักพระศิวะนาตราชหรือพระศิวะทรงฟ้อนลำเป็นภาพพระศิวะเสียนเดียว10 กรอยู่ในท่าฟ้อนลำแวดล้อมด้วยบุคคลโดยบุคคลที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของพระศิวะคือพระคเนศวรหรือพระพิฆเนศโอรสของพระองค์ถัดมาน่าจะได้แก่พระวิษณุพระพรหมตามลำดับและมีภาพเทวสตรี2 องค์อยู่ทางด้านขวาภาพอุมามเหสวนภาพนี้ปรากฏบน5 บันชั้นที่1ด้านทิศใต้ของปราสาทประธานอยู่ในสภาพชำรุดมากแต่พอจะมองได้เห็นว่าเป็นภาพพระศิวะพระนางอุมาชายาประทับอยู่บนหลังโคนนทีซึ่งเป็นพาหนะขององค์แวดล้อมด้วยเหล่าข้าทาสบริวารภาพศิวะมหาเทพบนหน้าบันชั้นที่1ของมุกด้านทิศใต้ปราสาทประธานเป็นภาพจำหลักอยู่ในสภาพที่ชำรุดมีรูปเทพ4 กรที่เห็นเพียงแค่3 กรป
ประทับบนแท่นขนาบข้างด้วยสตรีเบื้องล่างเป็นรูปบุคคลเรียงกันอยู่ภาพจำหลักตรงกลางน่าจะหมายถึงพระศิวะประทับนั่งบนยอดเขาไกรลาศซึ่งแสดงโดยการทำฐานซ้อนเป็นชั้นๆภาพสลักนารายณ์บรรทมศิลป์ที่ทับหลังของมณฑปด้านทิศตะวันออกปราสาทประธานเป็นภาพนารายณ์บรรทมศิลป์โดยพระนารายณ์บรรทมตะแคงขวาเหนือพระยาอนันตนาคราชซึ่งทอดตัวอยู่บนเหนือมังกรอีกต่อหนึ่งท่ามกลางเกษียณสมุทรมีก้านดอกบัวผุดขึ้นจากพระนาทีของพระองค์มีพระพรหมประอยู่เหนือดอกบัวนั้นพระนารายณ์ทรงถือคทาสังและจักไว้ในพระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์หลังซ้ายและพระหัตถ์ด้านหลังขวาตามลำดับส่วนพระหัตถ์หน้านั้นขวารองรับพระเศียรของพระองค์ทรงมงกุฎรูปกลวยทรงผ้าจีเป็นลิ้วมีชายผ้ารูปหาปลาซ้อนกันอยู่ชั้นด้านหน้าคาดด้วยสายรัดพระองค์มีอุบะขนาดสั้นห้อยประดับมีพระลักษมีพระชายาองค์ประทับอยู่ตรงปลายพระบาทสำหรับพระพรหมซึ่งประทับเหนือดอกบัวนั้นมี4 พัก 4 กรถัดจากองค์พระนารายณ์มาทางซ้ายบริเวณเลี้ยวของทับหลังมีรูปหน้ากายคล้ายพวงอุบะขนาดใหญ่เหนือหน้าการมีรูปครุฑใช้มือยึดนาคไว้ข้างละต้นนอกจากนี้ยังปรากฏรูปสัตว์อื่นๆได้แก่นกแก้วลิงและนกหัสดีลิงคาบช้างอยู่ด้วยภาพพระนารายณ์ทรงครุฑปรากฏบนทับของมุกด้านทิศเหนือปราสาทประธานภาพอยู่ในสภาพชำรุดมากแต่พอมองเห็นได้เป็นภาพพระนารายณ์ทรงครุฑอยู่เหนือนาคหลายเสียนซึ่งไม่ค่อยปรากฏให้เห็นในภาพจำหลักที่อื่นภาพที่แสดงเรื่องราวของการอวตารของพระนารายณ์ในศาสนสถานฮินดูพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นเทพที่มีหน้าที่ดูแลรักษาโลกเมื่อโลกมนุษย์เกิดความไม่สงบสุขพระองค์จะอวตารลงมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นจากทุกข์เข็ญสำหรับภาพจำหลักแสดงเรื่องราวอวตารของพระวิษณุที่ปราสาทพนมรุ้งมีด้วยกัน3 ปางคือวามนาวตารกิษณาวตารลามาวตารภาพจำหลักที่แสดงเรื่องราวได้แก่ภาพพระกิษณะปราบนาคกาลิยะบนหน้าบันชั้นที่2ด้านทิศเหนือของมณฑปปราสาทประธานภาพจำหลักตอนพระกิษณะโควันธนะบนหน้าบัน2 แห่งคือหน้าบันด้านทิศตะวันออกของปราสาทประธานและหน้าบันด้านทิศตะวันออกของปราสาทน้อยรามายณะฉบับภาษาสันสกฤตทีเดว่าเก่าแก่ที่สุดฉบับที่รจนาแต่งโดยฤาษีนามว่าวาระมิกีในต้นพุทธกาลหรือราว 2,400 ปีมาแล้วเมื่อเป็นฉบับภาษาไทยใช้ชื่อว่ารามเกียรติ์รามายณะกับรามเกียรติ์จึงมีเนื้อหาบางตอนแตกต่างกันไปบ้างโดยเฉพาะชื่อบุคคลและสถานที่ในเรื่องสำหรับปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้คงมีการสลักเล่าเรื่องราวตามรามายณะฉบับภาษาสันสกฤตซึ่งมีมาก่อนรามเกียรติ์ของไทยภาพเหตุการณ์ต่อมาเป็นภาพทศกัณฐ์ลักนางสีดาปรากฏหน้าบันด้านทิศเหนือของอันตราละภาพสลักเหตุการณ์ตอนนี้ปรากฏบนซุ้มบัญชรบนชั้นเชิงบาทส่วนยอดชั้นที่2ด้านทิศตะวันตกปราสาทประธานเป็นภาพลิง2 ตัวสู้รบกันคือพาลีกับสุครีพพระรามอยู่ทางซ้ายแผงสอนไปที่พาลียุทธภัณฑ์หรือการลบระหว่างกองทัพพระรามและกองทัพทศกัณฐ์ภาพเหตุการณ์พระรามยกทัพบนหน้าบันชั้นที่1ของมุมปราสาทประธานแสดงการยกทัพของพระรามและพระลักษมณ์แวดล้อมไปด้วยไพร่พลวานอนการลบระหว่างกองทัพทั้ง2มีอยู่หลายตอนเหตุการณ์ตอนสำคัญตอนหนึ่งเรียกว่าศึกอินทรชิตรูทศกัณฐ์ภาพการลบกุมภกันกับกองทัพวานอนปรากฏหน้าบันชั้นที่1ด้านทิศเหนือของมณฑปโดยพระรามได้แผงสอนไปสังหารกุมภกันที่อยู่ตรงกลางภาพซึ่งอยู่ในสภาพที่ชำรุดโดยเห็นชิ้นส่วนท่อนขาขนาดใหญ่ของกุมภกันส่วนบนของภาพปรากฏรูปหลังพลวานอนการลบระหว่างกุมภกันกับกองทัพพระรามภาพพระอสัตยะภาพจำหลักที่สันนิษฐานว่าเป็นภาพพระอสัตยะกำลังสอนมนต์แก่พระรามปรากฏบนหน้าบันด้านทิศใต้ของอันตระปราสาทประธานน่าเสียดายท
ที่ภาพจำหลักอยู่ในสภาพที่ชำรุดแตกหน้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ยังพอมองเห็นได้ว่าเป็นบุคคลนั่งคุกเข่าน่าจะหมายถึงพระรามและผู้ติดตามภาพเหตุการณ์ตอนพระรามเสด็จกลับเมืองอโยธยาภาพจำหลังบนหน้าบันชั้นที่3ของมุกทิศใต้ปราสาทประธานแสดงภาพพระรามพระลักษมณ์และนางสีดาประทับอยู่ในบุษบกเบื้องล่างเป็นแถววานอนปะปนกับไพร่พลยักษ์พระรามเสด็จกลับเมืองอโยธยาพระนางเทราปตีปรากฏบนทับหลังประตูชั้นที่2มุกด้านทิศเหนือปราสาทประธานโดยแสดงภาพพระอรชุนยิงธนูไปยังเป้าทำเป็นรูปนกด้านขวาคือนางกำนันและราชธิดา4นางด้านซ้ายของทับหลังน่าจะหมายถึงพี่น้องปานทพที่ปลอมเป็นพราหมณ์ภาพที่สันนิษฐานว่าเป็นภาพพระกฤษณะประทับท่ามกลางพวกปานทพปรากฏบนทับหลังด้านทิศใต้ปราสาทประธานภาพชำรุดลางเลือนอย่างมากภาพนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ตอนพระกฤษณะชี้แจงแก่ฝ่ายปานทพถึงความล้มเหลวในการเจรจากับฝ่ายเการบและขอให้เตรียมตัวทำสงครามนอกจากภาพจำหลักพระศิวะและพระวิษณุแล้วยังมีการจำหลักภาพเทพชั้นรองอื่นๆได้แก่พระอินทร์ในศาสนาฮินดูโบราณพระอินทร์เป็นเทพแห่งพายุและการสงครามแต่ในศาสนาฮินดูยุคหลังความสำคัญของพระองค์ได้คลายลงจนบางครั้งมีฐานะเป็นเพียงเทพผู้รักษาทิศตะวันออกเท่านั้นภาพสลักพระอินทร์ปรากฏหลายแห่งเช่นที่หน้าบันด้านทิศใต้ของปรางน้อยเป็นภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ3เสียนภาพพระอินทร์บนทับหลังด้านนอกของโคปุระด้านทิศตะวันออกเป็นภาพพระอินทร์ประทับนั่งเหนือการซึ่งโดยทั่วไปพระอินทร์จะประทับเหนือช้างเอราวัณแต่ในศิลปะเขมรหน้าการมักจะแสดงในความหมายของสิงหาสน์บางครั้งก็ใช้เป็นที่ประทับของพระอินทร์ภาพพระอินทร์ในลักษณะนี้ยังปรากฏที่ทับหลังของมุกด้านทิศใต้ปราสาทประธานอีกด้วยเทพประจำทิศภาพจำหลักเทพประจำทิศที่ปราสาทพนมรุ้งปรากฏอยู่2ลักษณะคือเป็นภาพจำหลักบนกลีบขนุนซึ่งตั้งอยู่เหนือซุ้มบัญชรชั้นเชิงบาทภาพสลักเทพประจำทิศบนกลีบขนุนปราสาทปรากฏใน4ทิศหลักดังนี้พระอินทร์เทพประจำทิศตะวันออกพระหัตถ์ขวาชูวัชระคู่ประทับบนช้างเอราวัณพระอีสานเทพประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือทรงโคพระวรุณเทพประจำทิศตะวันตกพระกุเวนเทพประจำทิศเหนือพระหัตถ์ขวาชูกอบองค์ประทับบนคชสีภาพนี้น่าจะหมายถึงพิธีอภิเษกณเลนทราทิศตรงกลางเป็นพระองค์ทรงฉลองพระองค์แวดล้อมด้วยเหล่าข้าราชบริพารโยคะทักษิณามูรติปรากฏบนหน้าบันด้านนอกของโคปุระหลังกลางระเบียงคดทิศตะวันออกโดยสลักภาพตรงกลางเป็นรูปฤาษีซึ่งน่าจะหมายถึงพระศิวะในภาคโยคะทักษิณามูรติภาพเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของนักบวชที่ปราสาทพนมรุ้งมีการจำหลักภาพฤาษีหรือนักบวชประดับตามส่วนต่างๆเป็นจำนวนมากโดยมีอิริยาบถที่หลากหลายแสดงถึงการให้ความสำคัญกับฤาษีเป็นพิเศษภาพสลักฤาษีส่วนใหญ่นั่งอยู่ในท่าโยคะพนมมือแต่ฤาษีบางตนแสดงอิริยาบถที่ต่างกันออกไปเช่นนั่งขัดสมาธิราบนั่งพับเพียบราบถือรูปคำและกระดิ่งนั่งชันเข่าพนมมืออยู่เหนือศีรษะนอกจากนี้ยังมีภาพที่แสดงถึงชีวิตประจำวันของฤาษีภาพลาคะศิลป์ถึงแม้ว่าการสลักภาพประดับส่วนต่างๆของปราสาทพนมรุ้งจะเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องในศาสนาซึ่งจำเป็นจะต้องมีความเคร่งครัดนั้นในบางครั้งความมีอารมณ์ขันอารมณ์อ่อนไหวของช่างและการไม่เคร่งครัดของผู้ควบคุมช่างผู้ทำการสลักภาพได้สร้างงานแบบที่เรียกว่าลาคะศิลป์ซึ่งภาพลักษณะนี้ไม่ค่อยปรากฏในศิลปะเขมรโดยเฉพาะในประเทศกัมพูชาในปัจจุบันแต่สามารถพบเห็นได้ในงานศิลปกรรมที่ปรากฏในประเทศไทยหลายแห่งแม้แต่ที่ปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมปราสาทพนมรุ้งได้รับการออกแบบให้มีองค์ประกอบและแผนผังในแนวแกนที่เน้นความสำคัญเข้าหาจุดศูนย์กลางคือที่ปราสาทประธานแผนผังของปราสาทประกอบด้วยอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เรียงตัวกันในแนวยาว
แนวลาดชันของเขาพนมรุ้งดังนี้บันไดต้นทางจากกระพักเขาด้านล่างทางทิศตะวันออกที่ก่อด้วยอิฐศิลาแรงเป็นชั้น3 ชั้นสุดบันไดขึ้นมาเป็นศาลารูปกากบาทยกพื้นตรงกลางสูงกว่าปีก2 ข้างเล็กน้อยปูด้วยศิลาแรงเข้าใจว่าเป็นฐานพับทารูปกากบาทซึ่งเป็นซุ้มประตูทางเข้าโคปุระชั้นนอกด่านแรกของปราสาทซุ้มประตูนี้คงมีรูปทรงคล้ายกับซุ้มประตูของระเบียงคดทิศตะวันออกซึ่งเป็นทางเข้าด่านสุดท้ายโคปุระชั้นในแต่ไม่มีวัสดุก่อสร้างเหลือเป็นหลักฐานให้ทราบชัดเจนว่าอาจจะเป็นพระพาโถงสร้างด้วยไม้มุงกระเบื้องก็ได้ด้านในพระพาค่อยๆลาดลงสู่ทางเดินที่นำไปสู่บันไดทางขึ้นปราสาทของเดิมพระพาเปลื้องเครื่องคือเป็นที่พักจัดเตรียมพระองค์เช่นเปลื้องเครื่องทรงที่แสดงยศถาศักดิ์และจัดขบวนเสด็จของกษัตริยาเสด็จสักการะเทพเจ้าหรือประกอบพิธีกรรมณศาสนสถานแห่งนี้พระพาเปลื้องผ้าเครื่องนี้ในศิลปะแบบบายอนเห็นได้จากการใช้ศิลาแรงเป็นวัสดุก่อสร้างหลักลวดลายกลีบบัวที่สลักบนหัวเสาและลายดอกไม้4 กลีบบนยอดเสาเว้นแต่เสียนนาคที่กรอบหน้าบันสลักลายแบบศิลปะคลังอายุประมาณต้นพุทธศตวรรษที่16ซึ่งคงจะเป็นการนำของเก่ามาประดับอาคารหลังใหม่การเอาของเก่ามาใช้ชิ้นนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่พบทั่วไปทั้งที่อาคารอื่นในปราสาทพรหมนุ้งและปราสาทอื่นๆพระพาแห่งนี้เรียกกันทั่วไปว่าโรงช้างเผือกด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าปราสาทบนยอดเขาคือพระราชวังของกษัตริย์แต่โบราณซึ่งมักจะมีโรงช้างโรงม้าอยู่ข้างหน้าและที่เรียกกันว่าโรงช้างเผือกเพราะกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ย่อมจะมีช้างเผือกคู่บารมีด้วยทางเดินเป็นทางเดินที่ต่อจากบันไดศาลารูปกากบาทซึ่งอาจเป็นรูปซุ้มประตูชั้นนอกทอดไปยังบันไดขึ้นสู่ปราสาทปูพื้นด้วยศิลาแรงขอบเป็นหินทรายขอบถนนทั้งสองมีเสาหินทรายเรียกว่าเสานางเลียงจำนวน68 ต้นตั้งเรียงอยู่เป็นระยะตรงกันทั้ง2 แถวลักษณะเสาและทางเดินเช่นนี้พบที่ปราสาทหลายแห่งในประเทศกัมพูชาเช่นปราสาทเขาพระวิหารปราสาทบันทายศรีและปราสาทพระขันสะพานนาคราชชั้นที่1สะพานนาคราชมีความหมายเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้าเพราะในความเชื่อเกี่ยวข้องกับจักรวาลของฮินดูสะพานที่เชื่อมระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าคือสายลุ้งในเอเชียตะวันออกและอินเดียมักจะปรากฏสายลุ้งคู่กับงูหรือนาคราชหลากสีที่ชูหัวไปยังท้องฟ้าหรือกำลังดื่มน้ำจากทะเลตำนานเกี่ยวกับเรื่องนี้บางครั้งจะกล่าวถึงงูหรือนาค2 ตัวเนื่องจากมักจะเกิดขึ้นตอนลุ้งกินน้ำเสมอดังนั้นจึงอาจจะเป็นลุ้งกินน้ำคู่ที่เป็นเครื่องหมายแสดงการเดินทางของเทพเจ้าไปสู่ท้องฟ้านี่เองที่เป็นสิ่งบันดาลใจให้สร้างนาคเป็นสะพานอันเปรียบเสมือนตัวแทนทางเดินแห่งเทพเจ้าที่จำลองมาไว้บันไดขึ้นปราสาทต่อจากสะพานนาคราชชั้นที่1อันเป็นจุดเชื่อมแห่งเทพเจ้าเป็นทางเดินขึ้นไปยังลานบนยอดเขาทำเป็นรูปบันไดหินทรายสูง10 เมตรมี5 ขั้นจำนวน52 ชั้นมีชานพัก5 ชั้นบันไดและชานพักแต่ละชั้นลดหลั่นกันไปขึ้นไปตามระดับความสูงให้ความรู้สึกของยอดเขาที่สูงเสียดยอดขึ้นไปสู่สวรรค์ทั้ง2 ข้างและชานพักมีเสาหินทรายเจาะรูตรงกลางสันนิษฐานว่าใช้สำหรับปักเสาธงในเวลาที่มีเทศกาลในพิธีกรรมต่างๆหรืออาจเป็นเสาโคมไฟถัดจากบันไดชั้นบนสุดเป็นลานกว้างอยู่หน้าระเบียงคดมีสระสี่เหลี่ยมขนาด 5x5 เมตรจำนวน4 สระช่องสี่เหลี่ยม4 ช่องเกิดจากการทำทางเข้าเป็นรูปกากบาทปัจจุบันปลูกดอกบัวประดับไว้เพื่อความสวยงามสะพานนาคราชชั้นที่2ก่อนจะเข้าสู่ซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกและระเบียงคดมีสะพานนาคราชชั้นที่2รับอยู่อีกช่วงหนึ่งผังและรูปแบบเหมือนกับสะพานนาคราชชั้นที่1แต่มีขนาดเล็กกว่าที่ศูนย์กลางบนหินของสะพานจำหลักรูปดอกบัว8 กลีบอยู่ในวงกลมล้อมรอบด้วยเส้นคู่ขนานตัดกันไปตามแผนผังรูปกางกบาทเช่นเดียวกันมีทางขึ้นเป็นอัฐจันทร์รูปปีกา3 ด้านส่วนด้านทิศตะวันตกเชื่อมต่อกับซุ้มประตูระเบียงคดสะพานนาคราชชั้นที่2เชื่อมระหว่างทางเดินเส้นกลางกับซุ้มกลางระเบียงคด
ทางตะวันออกซึ่งเป็นทางสำคัญระเบียงคดก่อนจะมาถึงปราสาทประธานมีระเบียงคดก่อเป็นห้องยาวแต่ไม่สามารถเดินทะลุถึงกันได้เพราะทำผนังกั้นเป็นช่วงๆระเบียงด้านทิศตะวันออกและตะวันตกมีผังอย่างเดียวกันก่อด้วยหินทรายมุงหลังคาเหลื่อมเข้าเป็นรูปโค้งคล้ายประทุนเรือแต่สลักด้านบนเสียบแบบหลังคากระเบื้องประดับหลังคาด้วยบราสีหินทรายแกะสลักเป็นรูปทรงดอกบัวตูมระเบียงด้านทิศใต้ก่อด้วยหินทรายยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ด้านทิศเหนือก่อด้วยศิลาแรงใช้หินทรายเป็นส่วนประกอบเช่นกรอบประตูหน้าต่างบัวรับหลังคาระเบียงคดทั้ง4ด้านมีซุ้มประตูโคบุระทางเข้าสู่ปราสาทอยู่ตรงกลางและยังมีประตูด้านข้างอีกด้านละ2ประตูยกเว้นด้านทิศใต้ให้เห็นเพียงประตูเดียวระเบียงคดด้านทิศตะวันออกเจาะช่องตื้นๆสลักเป็นหน้าต่างปลอมที่ผนังด้านนอกผนังด้านในเจาะช่องเป็นหน้าต่างจริงเป็นระยะส่วนด้านตะวันตกมีแต่ทางหน้าหลอกทั้งด้านนอกด้านทิศเหนือและใต้เจาะหน้าต่างที่ผนังด้านใดซุ้มประตูตรงกลางของระเบียงคดด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมีมุกทั้งด้านในและด้านนอกด้านข้างชักปีออกไปต่อกับห้องระเบียงจึงมีลักษณะเป็นรูปกากบาทรูปโค้งลดชั้นประดับสันหลังคาด้วยบราสีส่วนซุ้มประตูหรือโคบุระของระเบียงคดด้านทิศเหนือและใต้ไม่มีมุกจึงมีลักษณะเป็นห้องยาวด้านทิศใต้เจาะประตู3ช่องแต่ด้านเหนือเจาะเพียงช่องเดียวสะพานนาคราชชั้นที่3เมื่อผ่านซุ้มประตูกลางของระเบียงคดเข้ามาถึงสะพานนาคราชชั้นที่3ซึ่งอยู่ด้านหน้าปราสาทประธานมีลักษณะเหมือนกับสะพานนาคราชทั้ง2ชั้นแต่มีขนาดเล็กลงสะพานนาคราชช่วงสุดท้ายเชื่อมระหว่างโคบุระด้านทิศตะวันออกกับปรางประธานเสียรนาคราชประดับราวสะพานเป็นนาคราช5เสียรมีรัศมีเช่นเดียวกับสะพานนาคราชช่วงก่อนปราสาทประธานเป็นสถาปัตยกรรมหลักที่สำคัญที่สุดตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของลานปราสาทชั้นในมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมขนาด8 เมตร 20สูง27 เมตรมีมุก2ชั้นทางด้านทิศเหนือและทิศใต้และทิศตะวันตกส่วนทางด้านหน้าคือทิศตะวันออกทำเป็นอาคารมีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าส่วนต่างๆทั้งหมดของปราสาทประธานตั้งอยู่บน2ขั้นย่อมุมรับกันกับอาคารตามแผนผังเช่นนี้มีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 16-17 เหมือนกับแผนผังของปราสาทพิมายเฉพาะองค์ปราสาทประกอบด้วย3ส่วนคือส่วนฐานเรือนธาตุและส่วนย่อส่วนฐานเรือนธาตุคือส่วนที่อยู่ถัดขึ้นไปจากฐานบริเวณที่เข้าไปภายในห้องนี้ถือเป็นห้องสำคัญที่สุดเรียกว่าห้องคันพคฤหะเป็นที่ประดิษฐานรูปที่สำคัญที่สุดของศาสนสถานซึ่งในที่นี้คงได้แก่ศิวลึงแต่ปัจจุบันเหลือแต่เพียงร่องรอยรับน้ำสงต่อท่อลอดพื้นห้องผ่านลานปราสาทออกไปนอกระเบียงคดด้านทิศเหนือเรียกว่าท่อโสมสูตรส่วนยอดหรือเรือนยอดทำเป็นชั้นเชิงบาทลดหลั่นกันไป5ชั้นสลักเป็นรูปดอกบัวรองรับณพระสูตรที่สูญหายไปนานแล้วที่ชั้นเชิงบาทแต่ละชั้นประกอบด้วยซุ้มและกลีบขนุนจำหลักเป็นรูปเสียรนาคฤษีโยคีเทพสตรีและเทพประจำทิศต่างๆกลีบขนุนปางที่ประดับตามมุมต่างๆแต่ละชั้นจะสลักให้สอบเอ็นไปข้างหลังเป็นเหตุให้ยอดปรางมีรูปทรงเป็นพุ่มองค์ปราสาทและส่วนประกอบทั้งหมดมีประตูกันเป็นชั้นๆอยู่ในแนวตรงทุกทิศมณฑปและอันตราละมีประตูข้างทางทิศเหนือและทิศใต้ข้างละ1ประตูมีร่องรอยว่าประตูเหล่านี้เคยมีบานประตูไม้ชนิดที่2บานมีอกเล้ากับภาพสลักประตูหลอกที่ระเบียงคดที่หน้าประตูด้านนอกทุกทิศมีหลุมสำหรับติดตั้งประติมากรรมขนาบอยู่2ข้างประติมากรรมที่ติดตั้งไว้นี้คงจะได้แก่เทวบาลซึ่งมีหน้าที่เฝ้าวิมานของเทพเจ้าและพื้นหน้าของประตูมุกมณฑปมีอัตลักษณ์จำหลักเป็นรูปดอกบัวแปลกกีบ3ดอกน่าจะมีความหมายพิเศษจริงไม่น่าที่จะใช้ประตูนี้เป็นทางเข้าออกสู่ห้องภายในมณฑปประตูที่ใช้เป็นทางเข้าออกสู่มณฑปได้จึงได้แก่ประตูด้านทิศเหนือและทิศใต้ส่วนต่างๆของปราสาทประธานตั้งแต่ฐานผนังด้านบนและด้านล่างเสากรอบประตูเสาติดผนังทับหลังหน้าบานซุ้มชั้นต่างๆตลอดขนกลีบขนุนล้วนสลักลวดลายประดับมีทั้งลวดลายดอกไม้ใบไม้เรียกว่าลายพันพฤกษาภาพบุคคลซึ่งได้แก่เทพต่างๆเช่นเทพประจำทิศ
และภาพเล่าเรื่องตามคัมภีร์ทางศาสนาเช่นมหาภารตะเรื่องของพระศิวะเรื่องของพระวิษณุซึ่งมักเป็นเรื่องอวตารปางต่างๆของพระองค์ปางรามาวตารหรือรามายณะที่เรารู้จักกันในชื่อรามเกียรติ์ดูเหมือนจะมีมากเป็นพิเศษอาจจะเนื่องจากเป็นที่นิยมเล่ากันแพร่หลายมากที่สุดในสมัยนั้นก็เป็นได้จากลักษณะทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมของปราสาทประธานพอจะกำหนดอายุได้ว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 17 ปรางน้อยตั้งอยู่ใกล้กับปราสาทประธานด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้สร้างเป็นปราสาทสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อมีการก่อสร้างในสมัยหลังได้รื้อเอาหินส่วนยอดปรางองค์นี้ซึ่งขณะนั้นอาจอยู่ในสภาพที่พังลงมาบ้างแล้วไปใช้ที่อื่นการนำชิ้นส่วนเก่าไปใช้สร้างอาคารใหม่เช่นนี้มีให้เห็นหลายแห่งเป็นต้นว่าเราได้พบชิ้นส่วนหินทรายที่มีสภาพงดงามปูพื้นทางเดิมและได้พบศิลาจารึกเป็นส่วนประกอบของอาคารเป็นต้นแสดงว่าได้มีการนำชิ้นส่วนของอาคารเดิมที่อาจพังลงมาไปไว้ใช้ในการก่อสร้างอาคารใหม่ในสมัยต่อมาปราสาทองค์นี้ก่อด้วยหินทรายกรุผนังด้านในด้วยศิลาแรงมีประตูเข้าได้ทางเดียวคือทางด้านทิศตะวันออกซึ่งเป็นด้านหน้าส่วนด้านอื่นก่อผนังทึบแต่สลักเป็นประตูหลอกภายในห้องมีแท่นฐานหินทรายสำหรับประดิษฐานรูปเคารพจำหลักประดับส่วนต่างๆขององค์ปราสาทต่างกับปราสาทประธานซึ่งมีหน้าบันจะจำหลักภาพบุคคลแต่ปรางน้อยหน้าบันจะจำหลักลายพันธุ์พฤกษาเป็นส่วนใหญ่โดยมีภาพบุคคลขนาดเล็กอยู่ตรงกลางค่อนข้างมาทางด้านล่างเช่นที่หน้าบันด้านทิศตะวันออกจำหลักเป็นรูปบุคคลยกแขนซ้ายขึ้นท่ามกลางลวดลายพันธุ์พฤกษาข้างล่างของภาพบุคคลเป็นรูปหน้ากลางหรือเกียรติมุขภาพบุคคลดังกล่าวคงแสดงถึงพระกฤษณะยกเขาโควันธนะในเรื่องกฤษณาวตารเสียรนาคราชกรอบหน้าบันทำเป็นเสียรนาคเกลี้ยงไม่มีรัศมีลักษณะดังกล่าวประกอบด้วยลักษณะของลวดลายจำหลักบนทับหลังตรงกลางกับรูปแบบทางศิลปกรรมเขมรแบบราวพุทธศตวรรษที่ 16โดยมีลักษณะเป็นศิลปะก่อนหน้านั้นคือแบบเกลียงหรือคลังเป่าปนอยู่บ้างทำให้สามารถกำหนดอายุได้ว่าปรางน้อยคงจะสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 16ก่อนหน้าปราสาทประธานใกล้ๆกันกับปราสาทประธานทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีฐานปราสาทก่อด้วยอิฐอยู่2 องค์องค์หนึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกปราสาทอิฐ2 หลังนี้มีเสาประดับกรอบประตูที่ทำด้วยหินทรายซึ่งนักประวัติศาสตร์ศิลปะได้ศึกษาพบว่าน่าจะมีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 15และพบประติมากรรมหินทราย2 รูปมีลักษณะศิลปะที่อยู่ใกล้เคียงกันจึงกล่าวได้ว่าปราสาทอิฐคงจะสร้างขึ้นในช่วงนั้นคือประมาณพุทธศตวรรษที่ 15นับเป็นสถาปัตยกรรมที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดที่เหลืออยู่วิหารหรือบันได2 หลังทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาทประธานมีอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างด้วยศิลาแรงทั้งหลังมีประตูเข้าออกด้านเดียวภายในไม่มีรูปเคารพหลังคาทำเป็นรูปประทุนเรือโดยการวางหินซ้อนเหลื่อมกันไปบรรจบกันแบบเดียวกับหลังคาระเบียงคดส่วนหลังที่อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้อาจเพื่อหลีกเลี่ยงปราสาท2 หลังนี้ที่ตั้งอยู่บริเวณนั้นอาคารลักษณะนี้ในศิลปะเขมรเรียกว่าบรรณาลัยที่เก็บรักษาคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาซึ่งเป็นที่นิยมสร้างในสมัยพุทธศตวรรษที่ 18การได้ทับหลังนารายณ์บนทมศิลป์ของปราสาทพนมรุ้งคืนจากสถาบันศิลปะแห่งชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นผลมาจากการร่วมมือรณรงค์ของคนจำนวนมากหลายชาติหลายภาษาทั้งที่มีอยู่ในและนอกประเทศไทยนับเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจที่มรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญชิ้นนี้ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยผู้เป็นเจ้าของหลักฐานที่สำคัญที่สามารถยืนยันได้ว่าทับหลังชิ้นนี้เป็นของปราสาทพนมรุ้งได้แก่ภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จประพาสปราสาทพนมรุ้งเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2472เป็นภาพถ่ายทับหลังที่แตกหักเป็น2 ชิ้นภาพถ่ายนี้เหมือนกับที่นายมานิสวันลิโพดมได้ถ่ายไว้เมื่อพุทธศักราช 2503 ปรากฏในหนังสือรายงานการสำรวจขุดแต่งโบราณวัตถุโบราณสถานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือพุทธศักราช 2503 ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2504 ถึง 2508
ได้มีการโจรกรรมทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์ที่แตกหักเป็น2ชิ้นนี้ไปจากปราสาทพนมรุ้งในปีพุทธศักราช 2508 กรมศิลปากรได้ยึดเอาทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์ที่แตกออกเป็น2ชิ้นโดยได้ยึดเอาทับหลังชิ้นเล็กจากร้านกรุงเก่าแถบราชประสงค์กรุงเทพส่วนทับหลังชิ้นใหญ่ที่มีการจำหลักนารายณ์ปฐมศิลป์นั้นไม่ได้พบในเวลานั้นจนกระทั่งต่อมาในปีพุทธศักราช 2515 ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทดิษฐ์ ดิษฐกุลและดร.ไฮแลม วูดเวิร์กได้พบทับหลังชิ้นนี้จัดแสดงอยู่ที่สถาบันศิลปะแห่งชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่สถาบันทราบต่อมาดร.ไฮแลม วูดเวิร์กเขียนแจ้งสถาบันเป็นลายลักษณ์อักษรศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทดิษฐ์ ดิษฐกุลทรงมีลายพระหัตถ์ถึงกรมศิลปากรแนะให้ขอคืนจากนายเจมส์ อันสตอปประธานมูลนิธิอันสตอปที่ให้สถาบันยืมแสดงในขณะนั้นในระหว่างปีพุทธศักราช 2516 ถึง 2521 กรมศิลปากรได้ดำเนินการต่างๆเพื่อขอคืนทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์ชิ้นนี้ตั้งแต่ทำหนังสือและส่งหลักฐานยืนยันต่างๆถึงรัฐบาลสหรัฐผ่านกระทรวงการต่างประเทศและสถานทูตไทยในอเมริกาถึงผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมเอเชียของยูเนสโกประเทศญี่ปุ่นและถึงเลขาธิการสภาพิพิธภัณฑ์ระหว่างชาติที่ประเทศไทยเป็นสมาชิกแต่ก็ไม่เป็นผลเนื่องจากประเทศไทยในขณะนั้นมิได้เข้าร่วมภาคีแห่งอนุสัญญาขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมสหประชาชาติว่าด้วยวิธีการห้ามและป้องกันนำเข้าและส่งออกการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางวัฒนธรรมโดยมิชอบด้วยกฎหมายจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2530 เมื่อมีการบูรณะปราสาทพนมรุ้งด้วยวิธีอนันติโลซิสเกือบจะเสร็จสมบูรณ์และเปิดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้การดำเนินการทวงทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์จึงได้เริ่มขึ้นจากการริเริ่มของคณะกรรมาธิการวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรโดยมีการทำหนังสือโดยตรงถึงผู้อำนวยการสถาบันศิลปะแห่งชิคาโกได้ยืนยันว่าทางสถาบันได้รับทับหลังชิ้นนี้มาอย่างถูกต้องแต่พร้อมที่จะแก้ปัญหาอย่างเป็นมิตรโดยเสนอให้มีการแลกเปลี่ยนวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางศิลปะเท่าเทียมกันซึ่งรัฐบาลไทยโดยกรมศิลปากรได้มีมติเรื่องนี้ว่ากรมศิลปากรจะไม่ดำเนินการแลกเปลี่ยนโบราณวัตถุซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติเป็นอันขาดแต่เพื่อประโยชน์ทางการศึกษายินดีจะจำลองประติมากรรมที่มีความสำคัญทางศิลปะให้คุณค่าทางการศึกษาเป็นการตอบแทนการดำเนินการในระยะนี้ได้รับความสนใจและร่วมผลักดันเต็มที่จากสื่อมวลชนทั้งในประเทศและสหรัฐอเมริกาเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2531 กระทรวงศึกษาธิการได้ทำการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการทวงทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์คืนโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายมารุต บุญนาคเป็นประธานการเจรจาในระยะนี้ทางสถาบันศิลปะยังคงยืนยันที่จะให้มีการแลกเปลี่ยนโบราณวัตถุซึ่งทางคณะกรรมการได้มีมติว่าถ้าทางสถาบันศิลปะส่งทับหลังนารายณ์คืนทางคณะกรรมการจะส่งคืนศิลปวัตถุที่มีอายุใกล้เคียงกันหรือเก่ากว่าและมีคุณค่าทางศิลปะเท่าเทียมให้ทางสถาบันยืมจัดแสดงเป็นการชั่วคราวโดยส่งรูปโบราณวัตถุให้ทางสถาบันศิลปะคัดเลือกทางสถาบันศิลปะได้มีความสนใจในเสมาแสดงภาพพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าเสด็จกรุงกบิลพัสดุซึ่งพบที่เมืองฟ้าแดด2 อย่างจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ทางไทยส่งภาพให้โดยแจ้งความประสงค์จะขอแลกเปลี่ยนโบราณวัตถุชิ้นนี้กับทับหลังทางคณะกรรมการมีมติไม่ยินยอมตามข้อเสนอดังกล่าวเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2531 กระทรวงศึกษาธิการโดยกรมศิลปากรได้มีการประชุมและเสนอแนวทางแก่คณะกรรมการโดยมีสาระสำคัญคือเจรจาให้สถาบันคืนทับหลังโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งถ้าทางสถาบันยินยอมประเทศไทยโดยกรมศิลปากรยินดีจะให้ความร่วมมือทางวิชาการตามแนวการบริหารงานพิพิธภัณฑ์สากลโดยการให้ยืมศิลปวัตถุเพื่อจัดแสดงเป็นการชั่วคราวและได้มีการแต่งตั้งผู้แทนฝ่ายไทยไปเจรจากับทางสถาบันผลการเจรจาไม่เป็นตามที่ตกลงมีการประชุมสภาเมืองชิคาโกในเรื่องทับหลังมีผู้ให้การสนับสนุนฝ่ายไทยเป็นจำนวนมากทั้งที่เป็นกรรมการกรณีทับหลังหรือบุคคลภายนอกที่เป็นทั้งชาวต่างชาติรวมทั้งชาวอเมริกาเองด้วยแรงกดดันต่างๆนี้
และจากสื่อมวลชนทั้งภายในและภายนอกประเทศทางสถาบันศิลปะแห่งชิคาโกจึงได้ส่งมอบทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์คืนให้แก่รัฐบาลไทยในวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2531 และได้นำเอาทับหลังนารายณ์ชิ้นนี้กลับไปยังติดตั้งยังที่เดิมณปราสาทพนมรุ้งในวันที่ 7 ธันวาคม 2531